สวัสดีครับผมฟุกไบเกอร์นะครับวันนี้จะมารีวิวปืนบีบีกันนะครับตัวนี้เป็นอัดแก๊สระบบแก๊สนะครับวัสดุก็เป็นโพลิเมอร์นะครับแล้วก็ ABS ตัวนี้เป็นของค่ายจินกงนะครับเดี๋ยวดูด้านข้างหน่อยครับระบบสมจริงมากนะครับลองขึ้นคันลังให้ดูหน่อยครับดูนะครับเวลาขึ้นคันลังโบก็จะเปิดออกมานะครับโอเคส่วนตรงหูกระวินนะครับสามารถถอดได้สามารถติดดอทแล้วก็ติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับโคตรสวยอ่ะ พันท้ายสามารถยืดหดได้ไหนลองยืดหดพันท้ายให้ดูหน่อยครับโอเคปรับระดับได้ด้วยนะครับโอเคนะครับสวยงามมาดูโหมดหน่อยครับโหมดปรับตัวนี้มี3โหมดเซฟก็จะหันตัวมันจะมีลูกศรนะครับหันมาทางตรงเซฟมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเซมิยิงทีละนัดนะครับออโต้ก็ด้านหลังทางนี้ก็จะยิงรัวเลยนะครับเดี๋ยวลองยิงแห้งให้ดูนะครับฟังเสียงสับนะครับโอ้โหแสบดากมากลองเลื่อนดูมันสมจริงครับเห็นก็วิ่งหนีกระเจิงนะครับลูกเลื่อนมันสมจริงมากดูด้านในก่อนแล้วก็ยิงลองจริงเลยเดี๋ยวมาลองดูวิธีการยิงกันดีกว่าครับว่ามันจะแรงขนาดไหนการใส่ลูกนะครับลูกที่ใช้ก็จะเป็นลูกบีบีกัน 0.20 กรัมนะครับอันนี้จะมารีวิวให้ดูความเร็วของกระสุนก็น่าจะประมาณ450ฟุตต่อวินาทีนะครับใช้ลูกทั้งปากแม็กนะครับอันนี้ผมใส่ไว้แล้วบางส่วนนะครับมันก็เลยแบบเต็มเลยโอเคครับเดี๋ยวมาลองอัดแจ็ต แจ็ตที่ใช้ก็จะเป็น ET1000 นะครับส่วนแมกกาซีนมันจะมีช่องเติมอยู่ด้านหลังแม็กก็กดเข้าไปนะครับกดเสร็จก็ดึงออกนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองยิงกันเลยดีกว่าครับโอเคครับมาลองยิงที่ระยะประมาณ5 เมตรนะครับผมปืนพร้อมยิงแล้วครับกดเซฟครับโอเคจะยิงทีละนัดก่อนนะครับโหมดเซมินะครับเดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับเรียบร้อยไป1 นัดครับยิงตรงกล่องโฟมให้ดูหน่อยครับโหแน่นอนครับโอเคครับยิงไปเรื่อยๆครับนี่ครับดูโบนะครับเวลายิงก็จะเกิดแรงถีบนะลองกดโหมดออโต้เลยครับออโต้นะครับดูออโต้โอ้โหหมดแม็กเลยนะครับเนี่ยโอเคครับเป็นปืนที่สมจริงที่สุดตอนนี้บีบีกันอัดแจ๊สโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยว่าเราจะไปยิงอะไรกันต่อนะครับมีอีกเยอะเลยนะครับปืนยังไม่ได้รีวิวกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยละกันครับโอเคฟุกไบเกอร์นะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ